ริ่มแคสเกมนี่นานประมาณ5 ปีได้อะตั้งแต่อายุ15-16ได้ค่ะการลงทุนทางด้านเวลาเนี่ยมันมีทุกอาชีพอยู่แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมีค่อนข้างมากในเรื่องของการที่จะต้องตามกระแสตามเทรนด์อยากจะให้ทุกคนมองว่าเกมจริงๆแล้วอ่ะมันคืออาชีพที่ดีนะมันเป็นอาชีพที่ผู้ใหญ่ไม่ควรมองข้ามตรงนี้นะคือตอนแรกเนี่ยเราอะอยากแค่เล่นเกมแล้วก็เก็บวิดีโอเก็บไว้เฉยๆไม่ได้คิดอะไรไม่คิดว่าอ้าววันหนึ่งมันจะเป็นเรื่องแคสเกมขึ้นมาได้ตอนเริ่มต้นเนี่ยก็มีพี่ที่รู้จักอยู่แล้วแบบทำด้านนี้อยู่แล้วก็เลยถามเขาว่าเนี่ยอัดวิดีโอยังไงใช้โปรแกรมอะไรทำอะไรบ้างตัดต่อยังไงบ้างอะไรอย่างนี้เราก็เรียนรู้จากเขามาด้วยแล้วก็เปิด YouTube ดูด้วยว่าเขาตัดต่อยังไงก็เปิดดูตั้งแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยแล้วทีนี้มันก็แบบมี account เป็นของตัวเองแล้วมันมีปุ่มอัปโหลดเราก็เลยลองอัปโหลดบ้างอยากลองดูบ้างก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นมาตอนนั้นเป็นเกมKilling Floor 1มั้งคะที่แบบเล่นเป็นกลุ่มใหญ่ๆโอ้ถ้าจะบอกว่านานแค่ไหนก็เกิน5 ปีแล้วครับจากที่ดูนะคือแต่ก่อนเนี่ยเป็นคล้ายๆกับว่าก็นักกีฬาอีสปอร์ตทั่วไปนะครับแล้วก็ค่อยๆเริ่มจากนักกีฬาก็ขยับขยายมาสู่การพากย์ด้วยการที่ว่าเป็นนักกีฬามันไม่รุ่งก็เลยมาเป็นนักพากย์แทนอะไรเงี้ยครับเพราะว่าหลังจากที่เราไม่ได้แข่งเกมเราก็ไปเขาเรียกว่าไงไปดูการแข่งขันแทนเพราะว่าเราก็ยังผูกพันกับมันอยู่เนาะแล้วก็ไปดูแคสเตอร์ต่างประเทศแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจทำไมเราไม่ลองทำดูบ้างอะไรอย่างงี้มันเหมือนแบบถึงจุดตันของเขาเรียกว่าไงความคิดแล้วมั้งคือตอนนั้นผมก็คิดว่าฝีมือมันก็พัฒนาได้มากกว่าเดิมแหละแต่ว่าเราติดอยู่ตรงที่จุดตันของทางด้านภาวะทางอารมณ์ซึ่งมันมีผลมากกับการเล่นเกมการเล่นแบบจริงจังเราก็เลยมองว่ามันคงน่าจะเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเองได้ยากพอสมควรนะอะไรอย่างนี้เราก็เลยมองถึงหาหนทางอื่นมากกว่าครับเพราะว่าไม่งั้นเราก็แค่เป็นคนเล่นเกมธรรมดาแล้วก็แค่ออกจากวงการไปแล้วเราก็ไม่ได้ทำอะไรแต่ผมมองว่ามันก็ยังไม่อยากเป็นแบบนั้นเราอยากมีส่วนร่วมกับวงการ e-sport อยู่เราก็เลยตัดสินใจที่ว่าโอเคเราลองมาเป็นนักพากย์ดูเพราะว่าเราไปตามผลงานของนักพากย์ต่างประเทศแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกทำไมเขาพูดได้แบบมันมากทั้งที่เกมมันเหมือนแบบเราก็เข้าใจเกมอยู่แล้วแต่ว่าด้วยคำพูดของเขาทำให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นไปกับมันได้เราก็เลยงั้นเราลองมาทำดูแล้วมันก็ออกมาเป็นผลที่ค่อนข้างดีตอนแรกเนี่ยพี่ก็เรียนที่หอการค้าเนี่ยแหละเรียนคณะบริหารธุรกิจแล้วจากนั้นเนี่ยพอเราจบมาด้วยความที่ว่าคณะบริหารธุรกิจเนี่ยมันไม่ได้เจาะจงเกี่ยวกับเรื่องคอมพิวเตอร์โดยตรงมันก็เลยไม่สามารถที่จะไปทำพวกด้านโปรแกรมเมอร์หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเกมได้โดยตรงซึ่งปกติเนี่ยพี่เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมากเรียกได้ว่าติดเกมตั้งแต่เด็กเลยก็อยากจะทำงานอะไรที่เกี่ยวกับเกมจนเราได้มาเจอช่องทางหนึ่งคือ YouTube แล้วเขามีคนทำมาก่อนเป็นแบบว่าแคสเกมมาก่อนหรือว่าจะแบบมีพวกบล็อกเกอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยรู้สึกว่าเราลองมาศึกษาดูด้านนี้ไหมแล้วก็ลงมือทำชื่อ Civic นี่มันเป็นชื่อที่แบบเราใช้มาตั้งแต่แรกแล้วตอนแรกเนี่ยเราจะใช้อีเมลตั้งแต่ป .6 แล้วค่ะชื่อว่าสะบัดสบิ้งแล้วคราวนี้เนี่ยคำว่าสะบัดสบิ้งมันเอามาเป็นช่องพี่ว่ามันดูยาวไปก็เลยคิดว่าเราตัดคำดีไหมใช้คำว่า Civic อย่างเดียวเพราะว่า Civic เนี่ยเราจะใช้ทุกเกมเลยตั้งแต่เล่นเกมมาไม่ว่าจะเกมอะไรจะใช้ Civic ตลอดตัวแทรกจุดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าติงตองมากคือตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านั้นนะคะที่เคยเขาเรียกว่าอะไรก่อนหน้านั้นที่สมัคร YouTube ใช่ไหมคะเขาจะมีชื่อแล้วก็นามสกุล2ช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกเราใส่คำว่า Civic ไปแล้วก็แล้วเราจะนามสกุลอะไรวะเราจะอะไรดีเนาะก็เลยเป็นแทรกจุดไปเลยใช้เวลาตอนช่วงกลางคืนเนี่ยหาเกมใหม่ทุกครั้งแล้วก็จะดูว่าเกมนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรที่น่าสนใจก่อนที่จะแคสเหมือนเป็นการคิดไปในตัวว่าเราควรจะเล่นยังไงเราควรจะพามันไปในทิศทางไหนก่อนที่จะแบบทำเหมือนเป็นการทำการบ้านก่อนอย่างเงี้ยนะคะคนเริ่มมาเยอะมากๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปกางร่มให้กับลูกค้าก่อนค่ะเดี๋ยวนะครับคุณลูกค้าผมจะไปกางร่มให้ครับฉันจองอันนี้โอ้ยกางร่มใส่หน้าฉันเลยนะเนี่ยกางตรงนี้ด้วยฮึบไปตอนแรกเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องคอมก่อนเพราะว่าแต่ละเกมเนี่ยสเปคมันไม่เท่ากันสเปคมันสูงเกินคอมเราแล้วเราอยากแบบตอนนั้นยังไม่มีรายได้เยอะขนาดที่ว่าสามารถอัพคอมให้มันแรงๆได้เราก็
ทั้งอย่างนั้นแหละทั้งที่คลิปวิดีโอกระตุกก็เล่นต่อทำต่อไปแล้วก็เก็บเงินเรื่อยๆค่ะตอนนั้นก็แบบยังไปโรงเรียนอยู่เนาะก็พ่อแม่ก็ให้เงินมาแล้วก็เก็บไว้แล้วก็อัพคอมอย่างเดียวเลยถึงกับอดข้าวก็มีนะแบบอยากได้คอมอยากได้เกมอะไรเงี้ยก็เรื่อยๆความยากของแคสเตอร์อยู่ที่ความเตรียมพร้อมมากกว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยแคสเตอร์พวกคอมเมนเตอร์แล้วกันนะเขาใช้คำนี้นะครับพวกคอมเมนเตอร์เนี่ยจะค่อนข้างใช้การฝึกซ้อมการลงทุนทางด้านเวลาเนี่ยมันมีทุกอาชีพอยู่แล้วแต่ตรงนี้เนี่ยมีค่อนข้างมากในเรื่องของการที่จะต้องตามกระแสตามเทรนด์ของความเป็นไปของแต่ละเกมเนี่ยตลอดเวลาไม่ควรจะพลาดเพราะว่าคุณเหมือนเป็นกระบอกเสียงที่จะทำให้คนเล่นเนี่ยเข้าใจเกมคุณก็ต้องเข้าใจมากกว่าคนที่ดูคุณด้วยทำให้เราเนี่ยจะต้องพุชตัวเองขับเคลื่อนตัวเองตลอดเวลาดังนั้นคุณจะไม่มีความรับผิดชอบในการใช้ชีวิตไม่ได้2คือด้วยการที่มันเป็นเกมนะครับเกมเป็นสิ่งที่มีแรงดึงดูดสูงดังนั้นถ้าคุณไม่มีความรับผิดชอบคุณเล่นเกมอย่างเดียวโดยที่คุณไม่ได้คิดอะไรมันก็ทำให้คุณตกลงไปได้ไม่ยากดังนั้นจิตใจคุณก็ต้องเข้มแข็งพอสมควรครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่วัดศึกความเป็นยอดทีมแห่ง NA ครับนะฮะเพราะว่าเป็นทีม NA เนี่ยมาเจอกันนะฮะรับรองว่าทั้ง2ทีมนี้น่าจะรู้ไส้รู้พุงกันเยอะมากครับนะครับผมโอเคฮะมาเป็นในส่วนของทางด้าน Bounty กับ Sand King นะคือ Thunderbird นี่มีความ2พลิกแรกเนี่ยภาพมาเลยนะภาพมาแบบไหนรู้ไหมคือแบบต้องการที่จะคุมเกมต้องการสโนว์บอลหนักมาก Thunderbird น่าจะไม่เล่นเกมประคองการฟาร์มอะไรใดๆทั้งนั้นนะครับผมส่วนทางฝั่งของ EG เนี่ยจะเน้นแบบไล่ฆ่าก็ได้นะไล่ฆ่าก็ดีนะครับแล้วก็ทำให้เลนเนี่ยเล่นง่ายด้วยการหยิบตัวของคริสตัลไมเดนมาคือก่อนหน้านี้เนี่ยซีบิงเนี่ยเป็นช่องของแป้งก่อนแล้วก็ทางออนไลน์สเตชันเนี่ยเพิ่งมาติดต่อตอนช่วงประมาณน่าจะประมาณยังไม่ถึง10,000นะคะประมาณ 5,000 เขาก็เริ่มมีพี่ที่ชื่อว่าลานาจูเนียแล้วก็พี่ขิมเขาก็ติดต่อมาแล้วก็บอกว่าอยากจะลองทำกับออนไลน์สเตชันดูไหมน้องดูมีแววนะพี่อยากจะให้น้องลองมาแคสเกมในช่องของออนไลน์สเตชันดูตอนนั้นเราก็คิดว่ามันเป็นโอกาสพี่ก็เลยแบบสนใจแล้วก็เข้าไปอยู่กับออนไลน์สเตชันนะคะเสน่ห์ของช่องซีบิงใช่ไหมคะแป้งว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพากย์เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่เวลาเล่นเกมเนี่ยเราจะพากย์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรียกได้ว่าจุลินทรีย์ในอากาศก็เกือบจะพากหมดแล้วเลย ก็อยากจะให้เกมของเราดูมีอะไรมากกว่าสิ่งที่คนอื่นเขาเล่นอย่างเช่นเกม GTA หรือว่าเกมอะไรที่คนอื่นเขาเล่นปกติแต่เราสามารถเอามาประยุกต์ให้มันเหมือนเป็นหนังเรื่องนึงเหมือนเป็นการ์ตูนเรื่องนึงให้เขารู้สึกว่าอินไปกับการเล่นของเราน่าจะเป็นจุดนี้ค่ะที่ทำให้เราดูโดดเด่นหรือว่าเราดูแตกต่างจากคนอื่นลุงคะกำลังทำอะไรอยู่อะคะเนี่ยลุงกำลังบิดขี้เกียจปัดฝุ่นหน่อยนอนไปได้ไหมกูนอนไม่หลับนี่ไปขอโทษค่ะนอกจากนี้นะคะทุกคนก็ยังคงแบบกินเหล้านะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างหนาวฉันไม่คุยกับน้องฉันมานานแล้วนะฉันโกรธกับเขาเพราะว่าเขาสั่งให้ฉันไปตัดผมเนอะคุณลุงคะหนูอยากจะบริจาคเงินให้คุณลุงค่ะแต่ว่าหนูมีแค่รอยจูบเท่านั้นงั้นเอาอย่างนี้นะคะหนูจะนี่ค่ะขอให้ลุงไปสบายนะคะถ้าสำหรับผมเองก็คงจะเป็นความตรงไปตรงมาครับพูดจาตรงๆแบบในเกมเกิดอะไรขึ้นเราก็พูดแบบตรงไปตรงมาในสิ่งที่เราเข้าใจแต่เราก็จะบอกให้คนดูใช้วิจารณญาณตามกับมันไปเสมออะไรเงี้ยทำให้เขาเกิดกระบวนการความคิดมั้งเขาก็เลยคงจะชอบว่าเขาฟังแล้วเขาคิดตามในมุมมองของเขาได้แล้วเขาก็เอาไปพัฒนาปรับตัวกับตัวเองได้และอย่างที่2ก็คือครับผมเป็นพวกไฮบิลเดอร์นิดนึงนะก็คือแบบพวกแบบทำให้คนดูตื่นเต้นไปกับเกมในจังหวะที่มันได้มันพีคอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะชอบในทางนั้นมากกว่าแล้วโดนชาร์จไปก็ไม่แทนในพอยนี้ครับมันกินกันยากจริงๆนะครับอูดีว่าอยู่ทางด้านบนในจังหวะนี้ก็พยายามจะเข้ามาถ่วงเวลาอยู่นิดหน่อยก็ถ่วงหมดแล้ววิสซ่าตามเข้ามาตามอีก1จังหวะกับเดนิคอไวเซอร์เข้ามาแล้วก็จัดการไปได้ดอกเล่นเก็บตัวของเทนเดอร์โซยาเซนซิกไว้แล้วก็ไปตอนเซอร์เข้ามาในจังหวะนี้ที่เหลือไลฮาร์ดวินจะตามเข้ามาเติมเทรซ่าตามเข้าไป1ตัวครับตอนนี้ครับมันยังเหนียวจริงๆนะครับจัดการเข้าไม่ได้ที่เหลือก็ตามอยู่นี่ยิงตูดอยู่รู้ตัวปะเนี่ยอยู่ข้างหลังโอ้โหยังคงไงฮะท
ถ่วงเวลากันได้ดีจริงๆนะในเวลาจังหวะนี้ครับเอาเลยฮะโอ้เข้ามาเติมมันยังต่อเนื่องสวิฟต์สไตล์เข้ามาดักกันเบรกรอบที่2ไล่ฟันเข้าไปอีกในจังหวะนี้แล้วอูเซลเดซักเข้ามาในจังหวะนี้ยังมีใครได้ไหมนั่นแหละครับบึมเข้ามายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นดีว่าก็เนี่ยครับคุณแตกอย่างรวดเร็วนะครับแล้วตายเป็นเนี่ยฮะเหลือแต่คนขับนะครับเรียบร้อยเอโก้ยังไงยังไม่ได้จะเพียวอยู่เบนซันกับวิ่งก็มาทวงเวลาอีกครับตอนนี้โอ้โหมันจะเหนียวจริงๆนะครับแมสเซต้าบอกว่าไม่ยอมเสียแน่ในจังหวะนี้และยังไงต่อครับไล่ออกไปได้ว่าเฮ้ยแล้วโอ้โหไรฮาร์ดเข้ามาตามอีกหนึ่งจังหวะโอ้โหตรงนี้แล้วฟิซี่ครับจะไม่ไหวแบบติดกระเด็นลงไปสวยมากในจังหวะนี้ครับสำหรับทางด้านตัวของแอโรนี่ยังไงครับตอนนี้เล่นได้จนได้ครับคุณบรันช่วย 2-0 โอ้ my god พ่อแม่แพทสนับสนุนด้านนี้เพราะว่าเหมือนตอนเด็กอ่ะเขาทำงานแล้วไม่มีเวลาให้เราเขาก็เลยเอาเราอ่ะไปฝากไว้กับพี่ที่ร้านเกมฉะนั้นแล้วเราเลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเล่นเกมกับครอบครัวแต่ว่าสายตาคนภายนอกเนี่ยก็จะมองว่าเราอ่ะเป็นเด็กติดเกมว่าแบบโอ๊ยเนี่ยจะดีเหรอเอาลูกไปเล่นร้านเกมอะไรเงี้ยเดี๋ยวลูกติดเกมขึ้นมาทำยังไงอะไรเงี้ยแม่ก็บอกเหมือนแม่เชื่อมั่นในตัวเราว่าไม่เป็นไรหรอกมันแยกแยะได้อะไรเงี้ยคิดเองได้อะไรอย่างนี้คือเราเป็นผู้หญิงน้อยมากที่จะมีผู้หญิงเล่นเกมนะคะช่วงนั้นแล้วก็2คือเล่นเกมเนื้อเรื่องผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่จะเล่นเป็นเกมออนไลน์อะไรอย่างนี้มากกว่าก็แล้วก็ด้วยความที่เราเป็นคนค่อนข้างเกรียนแล้วก็มีหยาบคายบ้างเป็นเรื่องปกติซึ่งอาจจะไม่ปกติสำหรับคนอื่นก็ได้แต่แบบของเรามันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนแบบพอเห็นเราแคสเหมือนชอบสไตล์การพูดของเราอะไรเงี้ยค่ะชอบท่าทีชอบรีแอคชั่นเวลาเล่นเกมอะไรเงี้ยประตูนี้ไปได้ไหมไปทางนี้กันเหรอว้ายพ่อมึงเอาwhat the แล้วไปไงอ่ะกลับเหรอเฮ้ยเกมนี้มันต้อง keep going you know no keep going อะไรแกกูทำไมกูทำไมว้าไปกูไม่สาบเลยพ่อมึงมาแล้วกูไปแล้วเพื่อนไม่ don't look backแลนพ่อมึงพลังงานมหาศาลกำลังตามเรามาอยู่ตอนนี้แล้วก็ต้องวิ่ง run for your life ไฟดับทางนี้ยังไงต้องไปมันอยู่ข้างหน้ากูจะไปเล่นเกมผีแล้วเลิกเล่นเกมผีเถอะค่ะก็จริงๆมันค่อนข้างเหนื่อยอะค่ะเหมือนว่าจริงๆแล้วตอนนี้แคสเกมของแพทเนี่ยเป็นงานไปแล้วก็เหมือนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยมันก็ค่อนข้างเหนื่อยแต่ว่าเราก็จะมีเวลาให้เพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ต่อเนื่องคนมันก็จะหายแล้วก็เรียนเนี่ยเราก็ต้องได้ด้วยคือเราไม่ต้องเก่งมากที่สุดของการเรียนก็ได้ค่ะแค่เรียนแล้วเข้าใจรู้และสามารถเอามันมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เอามันมาใช้เสริมสร้างในเกมได้อะไรอย่างนี้อย่างตัดคลิปอะไรเงี้ยแพทเรียนนิเทศใช่ไหมแพทก็จะได้ตัดคลิปแล้วก็เรียนรู้ว่าแบบตรงนี้ใส่เอฟเฟกต์ตรงไหนดีอะไรยังไงดีอะไรเงี้ยมันก็ประยุกต์รวมกันได้ค่ะไม่จำเป็นต้องเลิกเล่นไม่จำเป็นต้องเลิกเรียนแล้วเพื่อมาเล่นเกมอย่างเดียวอะไรเงี้ยคือเราสามารถเรียนแล้วความรู้ที่เรียนเนี่ยมาบวกกับเกมได้สร้างรายได้ให้ตัวเองได้โดยที่เราไม่ต้องรบกวนพ่อแม่แล้วก็มีคนชื่นชอบเราในแบบที่เราเป็นไม่ต้องมาบังคับให้เราเป็นแบบไหนคือเราเป็นตัวของตัวเองแล้วก็มีคนชอบอ่ะมันก็พอใจแล้วค่ะภูมิใจละก็อยากให้โตไปเรื่อยๆค่ะไม่ใช่แค่วงการแคสเกมอยากให้เป็นวงการเกมเลยเพราะว่าช่วงนี้ก็มี e-sport เนาะที่เขากำลังแบบอยากให้เป็นกีฬากันก็อยากให้เป็นได้จริงๆเพราะว่าจริงๆแล้วเกมอ่ะมันไม่ใช่แค่ว่าเล่นไปวันๆมันเป็นแบบฝึกใช้ทักษะทุกๆอย่างใช้ความคิดสร้างสรรค์ก็มีแล้วแต่เกมไปคือมันสามารถเพิ่มทักษะเราได้ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษก็ดีนะคะหรือว่าเป็นด้านความคิดอะไรเงี้ยมันสามารถพัฒนาไปได้หมดไม่ใช่เล่นแค่แบบเอาค่าอย่างเดียวมันอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าไอ้ข้อคนนี้ไม่ธรรมดาในเรื่องของจังหวะการเข้าออกคือด้วยความที่คูโรเนี่ยเป็นคนที่แบบ
เขานิ่งนะ เขาเนียบมาก เป็นคนเป็นมิดเพลเยอร์ที่ดูไม่โดดเด่นอย่างที่เฮียบอกแต่ว่าด้วยการเล่นที่เรียกได้ว่าเป็นระเบียบแล้วกัน ใช่ครับ จุดเด่นของเขาคือความเป็นระเบียบพอมาเป็นความเป็นระเบียบกับ Echo ซึ่งไม่ควรเป็นระเบียบ ใช่ มันแบบว่าเฮ้ยจังหวะมันได้ในอีกแบบหนึ่งของ Echo ใช่ นะฮะและสุดท้ายครับ what จาวานท็อปฮะ what ผมมั่นใจว่าต้องเป็น AD ด้วยผมมั่นใจว่าเป็นดาเมจจาวานไม่ใช่แทงจาวาน อ๋อไม่แปลกใจกับ MVP อะนะแต่ไม่คิดว่าชาววันท็อปมันจะโผล่มาแต่เอาสาระเลยนะมันเป็นหนึ่งในตัวแอนตี้แทงเกอร์ ใช่ฮะ โดยตัวมาเชอร์คอร์แดน ด้วยแล้วก็มีดราก้อนท่าแทงหอกที่ลดเกราะด้วย ใช่ทำให้พวกแทงเกอร์หลายอย่างเนี่ยเหตุหนึ่งสู้เขายากหน่อย ใช่ฮะ นะฮะ มีท่าที่ทำให้เขาสู้กับแทงได้ค่อนข้างง่ายถึง2ท่าด้วยกัน รวมถึงท่าเอาตีที่ทำให้บังคับว่าไฟต์ตรงไหน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับแชมเปี้ยนของทาง MVP ใช่แต่ผมมองว่าการหยิบจาวานมาเนี่ยถ้าดูจากคอมของเขาอ่ะผมว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคหนึ่งคือมันฆ่านาติลุสคาเลนได้ ใช่ นะครับผมอย่างที่ 2 คือในทีมไฟท์เนี่ยนะฮะในตัวของคาตาคริซึมเนี่ยมันสร้างความปั่นป่วน แล้วก็สร้างจังหวะการเล่นที่ง่ายได้นะครับให้กับเพื่อนๆในทีมคือ LECC มันเยอะมากคุณลองนึกสภาพคาตาคริซึมลงมามีเชฟคอร์รัปชันโอ้โหซินด้านี่โยกจริงๆมันให้ในเรื่องของประสบการณ์ในการมองคนมองนิสัยมองการกระทำอะไรหลายๆอย่างครับวิเคราะห์แล้วก็รู้ได้ว่านักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเขาเป็นคนยังไงทำแบบไหนมันเหมือนเป็นการเสริมสร้างให้เราสแกนคนเก่งด้วยไปในตัวเหมือนกันว่าเขาจะทำยังไงสำหรับตัวผมเองแล้วการเป็นนักพากย์ตัวสูงสุดคือคนดูอยู่ในจุดที่คุณผู้ชมทั่วไปอะครับหรือคนที่คนเล่นเกมทั่วไปสามารถรับรู้ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเกมมันก็มีมุมสนุกแต่ถ้าเราเล่นให้มันมากกว่าความสนุกเราเล่นเพื่อความเข้าใจแล้วเขาสามารถเขาเรียกว่าไงอะพัฒนาฝีมือตนเองได้ก่อให้เกิดกระบวนการทางความคิดขึ้นมาเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ทำให้ตัวของวงการเนี่ยมันมีบุคลากรทางด้านเกมนั้นเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับอันนั้นผมว่ามันน่าจะเป็นจุดสูงสุดของผมแล้วก็อย่างที่2ก็คือน่าจะเป็นของการสร้างบุคลากรที่ดีถ่ายทอดเข้าสู่ในวงการเกมหรือว่า e-sport ก็เคยมีค่ะจะมีถ้าเกิดเห็นก็จะเป็นแนวมัลติแลนด์ที่มีทั้งฮาร์ล็อกเกอร์มีสวิงมีการ์เดียนทีวีมีหลายคนมากเยอะมากค่ะจะเป็น GTA 5 ค่ะเป็นมัลติเพลเยอร์แล้วแบบก็ไล่ฆ่ากันเอาสนุกเอาฮาแบบมันต้องมีสักคนแหละแบบเฮ้ยได้ฆ่าคนดังว่ะอะไรเงี้ยเราก็เป็นตัวแทนนั้นให้นะคะเดี๋ยวเราฆ่าพี่เอกให้เองค่ะพี่กีดไปพี่กีดไป ต่อให้มันเป็นขนาดกับไอ้รถ ไปหาเอกเลย ตำรวจขึ้นมาตำรวจ ขับสายด้วยหนูยิงไม่โดน ไอ้แป้งเข้าไปยังแป้งเข้าไปยังพี่กี้กดกี้เอ้ยโคตรเจ๋ง เก็บ2ค่ะ อะไรวะมันเป็นที่นิสัยของคนมากกว่าอย่างเด็กที่แบบไม่รู้แยกแยะไม่ออกอะไรเงี้ยเขาก็จะคิดว่าทำแบบนี้ในเกมแล้วมันเท่ไปทำในชีวิตจริงด้วยดีกว่าอะไรเงี้ยจริงๆแล้วไม่มีความจำเป็นอย่างแพทเล่น GTA ตั้งแต่ GTA แบบ Vice City เลยนะอันแรกเลยแบบนั่งเล่นอยู่ร้านเกมแพทก็ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปขโมยปืนหรือแบบฆ่าเจ้าของร้านเกมอะไรเงี้ยขนาดนั้นนะเราแค่แบบเล่นเกมจบแล้วก็กลับบ้านทำกิจกรรมประจำวันของเราไปอะไรเงี้ยมันอยู่ที่การเลี้ยงดูของคนแล้วก็ความคิดของเด็กด้วยค่ะว่าพ่อแม่เขาสอนลูกเขามายังไงเหมือนกันจริงๆแล้วผมคิดว่าพวกเขาไม่เข้าใจมากกว่าว่าจริงๆแล้วบนโลกอ่ะมันมีทั้งด้านบวกและด้านลบในทุกๆอย่างทุกๆวงการทุกๆสิ่งแต่ว่าคนเหล่านั้นที่เขาตัดสินแบบนั้นเพราะเขาไม่รู้วิธีแก้ปัญหามากกว่าดังนั้นการโทษนั้นเป็นทางออกที่ง่ายที่สุดมากกว่าการที่จะหาปัญหาวิธีแก้ปัญหาว่าจะเกิดขึ้นได้ยังไงดังนั้นผมมองว่าพวกเขาเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือในการที่จะต้องเพิ่มความเข้าใจว่าเพราะอะไรเขาถึงต้องมองแบบนั้นแล้วที่แก้ไขเพราะถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาจะไม่พูดแบบนั้นแต่ถ้าเขามองแบบนั้นแสดงว่าเขาเจอปัญหาอะไรบางอย่างจากเกมอยู่ซึ่งเราต้องทำให้เขาเข้าใจเล่นเกมแล้วทำลายชีวิตตัวแป้งเองก็ไม่ทำลายนะคือตั้งแต่เด็กจนโตเราก็รู้สึกว่าเกมมันคือเพื่อนเราตั้งแต่เด็กๆเลยเรามีเพื่อนจากเกมเยอะมากแล้วตอนนี้ก็ยังคบกันอยู่ก็ยังแบบเฮฮาปาร์ตี้กันอยู่รู้สึกว่าเกมมันสร้างสังคมใหม่ๆให้เราสร้างการฝึกทักษะแล้วก็ทำให้เรามีงานมีเงินสามารถเลี้ยงที่บ้านได้แป้งคิดว่าเกมมันเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆอยู่ที่ว่าเราจะจับเกมเนี่ยมาใช้ในทิศทางไหนมากกว่าเราต้องรู้หน้าที่ของตัวเองว่าเฮ้ยเราเล่นเกมเราควรเล่นเป็นเวลาหรือว่าเราควรเล่น
ในแบบไหนไม่ควรที่จะตะบี้ตะบันเล่นอย่างเดียวอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้แบบมองในจุดดีๆอย่าไปโฟกัสอยู่กับจุดแย่ๆมากเกินไปเพราะว่าสิ่งดีๆจากจุดๆเนี้ยมันก็มีเหมือนกันยกตัวอย่างเช่นเราสามารถที่จะสร้างเกมเป็นงานของเราได้แล้วเราสามารถที่จะทำให้คนข้างหลังเราอ่ะมีความสุขกับสิ่งที่เราทำได้อย่างนี้ก็พอแล้วค่ะแต่ก่อนพี่ที่บ้านแบบไม่ได้มีที่บ้านไม่ได้ตามใจไม่ได้อยากได้อะไรก็ได้เหมือนทุกวันนี้เราทำงานเรารู้สึกว่าเราอยากจะใช้อะไรเราอยากจะทำอะไรให้ใครเราอยากจะให้ในสิ่งที่เรามีให้กับใครเราสามารถทำได้ทุกอย่างเราสามารถทำให้พ่อแม่เราสบายได้เราสามารถมีแฟนคลับตั้งเยอะตั้งแยะมีคนที่รักเรามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนไม่ใช่ มากกว่าเพื่อนได้สามารถมีคนที่คอยดูแลเราตลอดรู้สึกว่าเกมให้เราทุกอย่างเลยทั้งชีวิตทั้งเพื่อนทั้งมิตรภาพการงานแล้วก็ความสุขของพ่อแม่ให้เราหมด นี่เพื่อนรีบๆไปส่งจดหมายสิเดี๋ยวเราต้องไปบ้านอื่นต่อนะเอาละก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาสำรวจรอบๆบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีนี่คือเกม Morning Post ฉันรู้แล้วล่ะดูเหมือนว่าเราจะเข้าบ้านหลังนี้ได้นะเนี่ยเป็นบ้านหลังสีแดงใหญ่มากๆเลยเอ๊ะมีคนอยู่ด้วยสวัสดีครับพี่มาทำอะไรเหรอครับฉันก็มาส่งไปรษณีย์ยังไงล่ะมีจดหมายมาถึงผมไหมครับมีมั้งนี่จดหมายของแกขอบคุณมากเลยนะครับดูเหมือนบัวรดน้ำ บัวรดน้ำก็มีตาเหรอเนี่ยบัวรดน้ำนี่คือจดหมายของแกนี่พี่บัวใครส่งจดหมายมาหาพี่นะพี่แอบไปชูใช่ไหมอย่าเข้าใจพี่ผิดนะน้องดอกไม้พี่ไม่ได้มีใครทั้งนั้นนี่จดหมายเต็มเลยดอกไม้พี่บัววันนี้เราเลิกกัน เกมที่แคสบ่อยๆจริงๆจะบอกว่าแป้งเล่นได้ทุกแนวจะเป็นแนวยิงแนวบู๊แนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์เล่นได้หมดแต่ว่าเกมที่ช่องของเราจะชอบลงคือเกมที่มันกวนประสาทคือเกมไหนก็ได้ที่มันเกลียนไว้ก่อนเพราะว่ามันจะเหมาะกับสไตล์เรามากที่สุดแป้งอยากจะให้คนที่ดูเนี่ยรีแลกซ์กับการดูอย่างทำการบ้านเสร็จเครียดจังเลยอยากดูอะไรที่มันขำๆเราจะหาเกมที่ไม่จำเป็นต้องภาพสวยก็ได้แต่ว่าทำให้มันเข้ากับเรามากที่สุดอะค่ะเหมือนสามารถที่เราจะปล่อยมุกได้หรือว่าเป็นเกมที่มีภาพที่ฮาขนาดที่ว่าเราจะแบบสร้างให้มันเป็นมุกตลกได้คือจริงๆแล้วจุดประสงค์ของ Deep Caster อย่างหลักแล้วครับมันเป็นเหมือนแบบสร้างอะไรบางอย่างให้กับวงการมากกว่าอย่างเช่นการสร้างบุคลากรทางด้าน e-sport เกี่ยวกับในอุตสาหกรรม e-sport ให้กับในวงการเช่นเรื่องของนักพากย์อย่างที่2ก็คือจะเป็นเรื่องของการสร้างความเข้าใจเพราะเรามองว่าการพากย์เกมเนี่ยมีสำคัญอย่างมากที่จะมอบความเข้าใจให้กับคนดูคือมันจะได้ความสนุกกลับไปอย่างเดียวไม่ได้คืออย่างน้อยๆเนี่ยคุณก็จะได้ความรู้ความเข้าใจกับตัวเกมโดยที่คุณอาจจะไม่ต้องนั่งเล่นแบบ 7-8 ชั่วโมงแต่ว่าคุณฟังเราโอเคคุณรู้เรื่องว่าตัวเกมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นไปได้อย่างไรเพราะส่วนใหญ่คนก็คิดแบบนั้นนะคือการดูรีเพลย์ทั่วไปมันคงจะจืดชืดหรือไม่ก็อย่างที่2ก็คือคุณจะไม่ได้รู้ในทุกๆมุมว่าสุดท้ายมันก็เป็นแบบมุมมองนะมันเป็น perspective ของคนคนเดียวแต่ว่าถ้ามีนักพากย์มาด้วยมันก็เหมือนแบบมีคนเพิ่มมาช่วยคิดอีกคนหนึ่งแล้วอะว่าโอเคมันสมมติโปรเพลเยอร์ออกของแบบ A เงี้ยอีกคนนึงคนดูเฮ้ยออกแบบ B ดีป่ะอะไรเงี้ยแคสเตอร์ก็คอมเมนเตอร์ก็จะลงมาแบบว่ามันอาจจะมีเหตุผลนะที่โปรเพลเยอร์ออก A นี่แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเก็ตของเขาเองแหละว่าเป็นอะไรยังไงนั่นคือเหมือนประมาณว่าหน้าที่ของแคสเตอร์นั่นแหละครับคือพยายามอธิบายเขาให้เข้าใจเกมแล้วก็มองแบบเปิดที่สุดว่าเพราะอะไรนักกีฬาถึงทำแบบนั้นเพราะว่าทุกอย่างก็มีเหตุผลนั่นแหละจริงๆไม่ได้กดดันจากรอบข้างแต่ว่าเป็นกดดันจากแฟนคลับมากกว่าที่แบบต้องขยันขยอพี่หยุดพูดคำหยาบได้ไหมเล่นเกมนั้นเกมนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไมเราต้องตอบสนองกับทุกคนขนาดนั้นอะไรเงี้ยคือเข้าใจว่าคุณเป็นแฟนคลับเราก็จริงๆต้องวางตัวดีๆแหละแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ตัวเราอยู่ดีที่ต้องมาแบบค่าขาอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยมันก็แล้วแต่กาลเทศะอย่างถ้าเกิดเราเล่นเกมเราก็ต้องมีอินเนอร์กับเกมเราไม่ใช่ว่าอุ๊ยเธอใกล้จะตายแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันไม่ใช่อะไรเงี้ยมันไม่ใช่เราการเล่นเกมแบบอยากจะฆ่าเลยค่ะทุกคนแล้วก็แบบฆ่าเลยเข้าไปดิเข้าไปฆ่ามันอะไรอย่างเงี้ยที่แคสเกมมาก็อย่างแรกค่ะได้สังคมดีๆสังคมหนึ่งที่ทุกคนที่มีความชอบเหมือนกันมาอยู่รวมตัวกันแล้วก็รักในสิ่งเดียวกันค่ะ
ให้อะไรอีกให้ภาษาแล้วก็ให้เรื่องทักษะการตัดต่อของเราด้วยคือเรารู้หลายๆอย่างจากการเล่นเกมการแคสเกมการที่คุณอยากจะทำอะไรคุณก็แค่ทำมันไม่เท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรยากข้ออ้างเรื่องอุปกรณ์ผมมองว่าเป็นเรื่องที่มีผลเหมือนกันแหละแต่ว่าเรื่องของความพยายามมันสำคัญกว่าตอนนี้เราทำอะไรได้เราลองทำเราลองสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองก่อนที่จะไปร้องขอกับคนอื่นว่าต้องทำยังไงหรืออะไรเงี้ยผมว่าความพยายามมันคืออันดับหนึ่งถ้าคุณอยากจะได้อะไรคุณก็ต้องทำมันเองถ้าพูดอย่างเดียวมันก็ไม่มีทางถ้าใครอยากจะเริ่มต้นการเป็นนักแคสเกมเนี่ยพี่แป้งอยากจะบอกว่าก็จะพูดเหมือนทุกที่ที่เคยพูดนั่นก็คือเราไม่ควรรอโอกาสเนี่ยมันมีมาหาเราอยู่ไม่บ่อยนะคนหนึ่งชีวิตหนึ่งมันมีโอกาสไม่มากหรอกค่ะแป้งอยากจะให้ถ้าสมมติว่าเราคิดว่าแคสเกมคือสิ่งที่เราชอบจริงๆและเราอยากจะทำจริงๆไม่ใช่ว่าเราทำตามกระแสทำตามคนอื่นมันคือใจเรารักจริงๆอ่ะก็ลงมือทำมันไม่มีอะไรยากเลยพี่แป้งเริ่มจากไมค์199แล้วก็เริ่มจากคอมที่แบบไม่มีอะไรดีเลยพี่แป้งเอาเกมอินดี้มาแคสเกมแรกเสียงไมค์ช็อตมากแล้วก็ทุกอย่างดังมีเสียงลมมีอากาศแบบก็ลองทำคือมันจะเป็นจุดเริ่มต้นให้เราพัฒนาแล้วก็แก้ไขในสิ่งที่เราพลาดไปได้มันคือการลงมือทำตั้งแต่แรกถ้าน้องๆกล้าที่จะทำวันนี้ในอนาคตน้องๆก็จะกล้าที่จะเติบโตได้ค่ะ